สวัสดีครับพวกช่อง AA อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับมารีวิวนะครับนะตัวเปิดประตูนะครับมาเป็นลูกบิดประตูนะครับนะแบบตัวเป็นก้านจับนะครับนะทำยังไงบ้างติดตั้งกับวงกบเหล็กนะครับนะตามผมมาเลยครับตัวนี้นะครับประกอบด้วยไอโฮซอลนะครับไว้เจาะรูนะฮะแล้วก็สว่านใช้สว่านอะไรก็ได้ครับจะเป็นตัวนี้ก็ได้จะเป็นโรตารี่ก็ได้หรือว่าจะเป็นธรรมดาก็ได้นะครับแต่ว่าโรตารี่นี่ต้องปรับโหมดเจาะอย่างเดียวไม่เจาะกระแทกทีนี้เราเจาะนะครับนะเนื่องจากว่าฮูซอนี่มันไม่ค่อยคมแล้วนะฮะใช้งานมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องเจาะซ้ายเจาะขวาเจาะซ้ายเจาะขวานะครับนะมันเจาะเข้าไปได้ครึ่งหนึ่งมันจะติดอยู่ในฮูซอนะครับต้องเอาออกต้องมาเคาะออกนะครับเนื่องจากประตูมันหนานะหนากว่าตัวลูกถ้วยฮูซอนะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับนะหนากว่าลูกถ้วยนะเพราะฉะนั้นต้องเคาะออกนะครับเสร็จแล้วใส่ไม่ได้ครับ เนื่องจากว่าเจาะรูฮูซอมันเล็กกว่าตัวสลักใช้ไม่ได้นี่นะครับตัวนี้มันจะเป็นบากมันจะหนากว่าชาวบ้านหนากว่ากลมนี้เพราะฉะนั้นใช้ฮูซอเท่านี้ไม่ได้มันต้องบากนะก็เล่นเอาเหงื่อเลยใส่เข้าไปหรือใครจะตีกรอบตัวนี้สักหน่อยเพื่อความสวยงามก็ได้นะครับให้มันฝังเข้าไปในนิดนึงบากเพื่อใช้สิวนะครับตอกให้มันจมเข้าไปนะครับหรือถ้าใครมีตัวเราเตอร์นะครับจะเดินเราเตอร์ก็ได้นะฮะแต่ว่างานแค่นี้ขี้เกียจเดินครับเขาเราเตอร์นะใช้สิวก็ได้ครับง่ายๆเลยนะสิวคมๆครับตอกแป๊บเดียวนะจากนั้นนะครับเราบากวงกบนะบากตัววงกบเนื่องจากวงกบของผมเนี่ยเป็นเหล็กนะครับเราเนี่ยครับบากเสร็จแล้วนะเราก็มาร์กเอาไว้นะยังไม่ได้บากนะครับมาร์กเอาไว้นะเอาปากกามามาร์กเอาไว้นะครับจ้องให้ตรงกับตัวสลักมันตัวเดือยมันนะครับเสร็จแล้วกรอบมันนะครับมาตีนะตีเพื่อที่จะหาตำแหน่งตัวตัดนะครับเราก็เอานี่เลยครับนะลูกหมูนะครับลูกหมูติดไม้ตัดนะไม้ตัดบางนะครับก็ตัดได้เลยนะค่อยๆเบาๆมือนะครับนะเดี๋ยวแผลมันจะกว้างแล้วมันจะไม่สวยนะครับต้องให้พอดีนะขาดนิดขาดหน่อยไม่เป็นไรครับมาแย่ๆกระทุ้งเอาแล้วตะไบเก็บงานอีกทีหนึ่งนะครับแล้วเสร็จแล้วยิงตัวประกับนะครับตัวนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครับไม่ใส่ก็ใช้งานได้นะเนื่องจากว่าวงกบเราเป็นเหล็กนะครับมันไม่มีปัญหาเรื่องปิดเข้าไปแล้วมันติดอยู่แล้วครับที่เขาให้มาเพราะว่าใส่กับวงเกือบไม้แล้วมันจะบางทีมันลงไปติดนะจากนั้นแยงครับเอาด้านรูกุญแจไว้ด้านนอกนะครับแล้วก็ใส่แล้วก็ขันน็อต2ตัวเองครับง่ายดายเลยนะไม่ต้องมีเดือยสลักแบบตัวลูกบิดด้วยนะครับก็แค่ใส่เข้าไปให้ตรงแกนมันนะครับนะป๊อกเดียวนะครับแล้วก็มาขันน็อต2ฝั่งด้านในแค่นั้นเองน็อตตัวนี้จะขันยากนิดนึงนะครับเนื่องจากมันอยู่ตำแหน่งที่ต้องบิดลูกบิดลงล่างนะครับถึงจะขันได้บิดลูกบิดลงล่างเนี่ยมันจะทำให้เวลาขันถ้าเกิดขันแน่นเลยนะครับนะตอนบิดลูกบิดลงล่างนะครับบางทีพอคลายเสร็จแล้วมันจะไม่ค่อยคล่องนะก็คือว่าบิดแล้วมันจะไม่ออกครับมันต้องค่อยๆมาคลายหาตำแหน่งเอาทีละนิดนะไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นฝืดนะครับแล้วลูกบิดจะบิดไม่ได้เนี่ยครับพอมันลื่นดีเลยเสร็จแล้วเนี่ยค่อยมากดให้แน่นอีกทีหนึ่งนะ
ก็ลองมาปิดเปิดดูเลยครับเรียบร้อยดีแล้วนะครับเนี่ยขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับสินค้าทุกชิ้นนะครับที่ใช้ในคลิปนี้นะครับในช้อปปี้เลยนะครับกดตะกร้าด้านล่างได้เลยครับ